กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมอสวิดีโอกับการสปอยหนังเรื่อง One More Time ย้อนวันชั้น 18 หลังจากลืมตาจากความคิดในอดีตพอมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดในวันเกิดอเมเลียหญิงสาววัย 40 เริ่มรู้สึกไม่มีความสุขในช่วงวัยของตัวเองจากที่เคยคิดว่าชีวิตหลังวัยเรียนคงจะสบายแต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่เธอคิดอเมเลียตอนนี้ไม่มีแม้แต่เพื่อนสนิทและใช้ชีวิตที่บ้านเกิดตั้งแต่เล็กจนโตเธอทำงานที่ร้านขายเสื้อผ้าแต่ด้วยนิสัยที่ไม่แคร์ใครเธอมักไม่ค่อยใส่ใจลูกค้าเจ้านายจึงจำเป็นต้องไล่เธอออกซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเธออเมเลียก็รู้สึกหัวเสียก็เลยประชดด้วยการขอลาออกโดยอ้างว่าจริงๆเธอก็ไม่ชอบงานนี้สักเท่าไหร่จากนั้นอเมเลียก็ได้ไปที่บาร์ซึ่งเป็นร้านประจำในท้องถิ่นเพื่อระบายความเบื่อหน่ายในชีวิตในขณะที่เธอพูดคุยกับบาร์เทนเดอร์ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งได้เข้ามารับพิซซ่าจำนวนหลายถาดเพื่อนำไปฉลองในงานปาร์ตี้วันเกิดของเธอซึ่งก็บังเอิญเป็นวันเดียวกับอเมเลียแต่อเมเลียก็รู้จักเธอเป็นอย่างดีเพราะเธอคือฟิโอนาเพื่อนเก่าในอดีตของเธอนั่นเองและตอนเด็กๆทั้งสองก็เคยสนิทกันมากแต่มีบางอย่างที่ทำให้พวกเขาไม่สนิทกันอีกต่อไปและในตอนนี้ฟิโอนาก็ได้เป็นนักร้องชื่อดังที่มีแต่คนชื่นชอบมากมายหลังจากห่างหายไปนานอเมเลียและฟิโอนาก็ได้ทักทายกันด้วยความรู้สึกที่ห่างเหินและฟิโอนาก็ได้รีบขอตัวไปเพื่อเตรียมตัวกับงานเฉลิมฉลองวันเกิดของเธอจากนั้นอเมเลียก็ได้เล่ากับบาร์เทนเดอร์ว่าเธอกับฟิโอนาเคยฉลองวันเกิดด้วยกันแต่หลังจากอายุ 20 พวกเขาก็ได้แยกย้ายกันในที่สุดอเมเลียเล่าย้อนหลังไปอีกว่าในวันเกิดปีที่ 13 เธอและฟิโอนาได้เก็บคำอธิษฐานของตัวเองใส่ลงในกล่องและฝังมันไว้บนเนินเขาโดยมีแผนว่าจะเปิดมันด้วยกันตอนอายุ 18 แต่เมื่อถึงเวลานั้นเธอทั้งสองก็ไม่ได้ทำตามที่สัญญากันเอาไว้และหลังจากที่ระบายเรื่องราวเอมิเลียจึงตัดสินใจตามหากล่องคำอธิษฐานเธอไปที่เนินเขาเพียงลำพังและหามันเจอในที่สุดเอมิเลียเริ่มอ่านคำอธิษฐานของตัวเองโดยในกระดาษเขียนว่าขอให้เธอเป็นคนที่เจ๋งแต่เมื่อกำลังจะอ่านข้อความของฟิโอนาจู่ๆก็มีลมพัดกระดาษปลิวหนีไปเธอก็ไล่ตามกระดาษจนทันซึ่งมันก็ไปตกอยู่กลางถนนในขณะที่เอมิเลียก้มเก็บและกำลังจะอ่านมันอีกครั้งจู่ๆก็มีรถบรรทุกโผล่มาชนเข้ากับเธออย่างจังแล้วภาพทุกอย่างในกระดาษวูบลงจากนั้นก็ได้มีเสียงเรียกเอมิเลียพร้อมเสียงร้องเพลงวันเกิดจากพ่อแม่ของเธอเอมิเลียค่อยๆรู้สึกตัวและพบว่าตัวเองได้กลับมาที่บ้านพ่อแม่ในวันเกิดปีที่ 18ราวกับมีเวทมนต์เอมิเลียค่อยๆสำรวจทุกอย่างและพบว่าทุกสิ่งรอบตัวได้กลายเป็นของในปี 2002 ตอนที่เธออายุ 18 ทั้งเทปเพลงข้อความอวยพรวันเกิดในอินเทอร์เน็ตและแม้แต่หนังสือแต่สิ่งที่แปลกไปก็คือตัวเธอเองยังมีรูปร่างหน้าตาที่อายุ 40 ทั้งที่พ่อแม่กลับดูอ่อนกว่าปัจจุบันเอมิเลียจึงสงสัยว่านี่คือเรื่องจริงหรือแค่ฝันไปเวลาต่อมาโมอาเพื่อนสาวของเอมิเลียก็ได้มาที่บ้านเพื่อรอเดินทางไปโรงเรียนพร้อมกันระหว่างทางเอมิเลียก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่โมอาก็ยังคงดูสาวเหมือนตอน 18 เหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนเดิมโมอาได้มอบของขวัญวันเกิดให้กับเธอแต่เธอก็ดูไม่ตื่นเต้นเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรจากนั้นเอมิเลียก็ตัดสินใจเล่ากับโมอาว่าก่อนหน้านี้เธออยู่อีกช่วงวัยแต่จู่ๆก็ได้ถูกรถชนเข้าอย่างจังก่อนจะโผล่มาที่นี่โมอาก็ไม่เข้าใจสิ่งที่เธอจะสื่อและคิดว่าเอมิเลียเพี้ยนไปแล้วจากนั้นเอมิเลียก็พบว่าแฟนหนุ่มในวัย 18 ของเธอเขาชื่อว่าแม็กเธอก็ยังคงไม่แน่ใจว่ากำลังฝันหรือตื่นอยู่แต่เธอก็ดูมีความสุขมากเมื่อได้เจอแฟนหนุ่มเมื่อวัย 18 ของเธอจากนั้นทุกๆอย่างก็ดำเนินไปเรื่อยๆตามเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตทุกๆคนยังคงเหมือนเดิมยกเว้นเอมิเลียเพราะตัวเธอไม่ใช่ตัวเองในวัย 18 แม้ทุกคนจะมองเห็นรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมจากนั้นทั้ง3และเพื่อนร่วมชั้นได้อยู่ที่ชั้นเรียนการละครที่มีการแสดงต่างๆของเหล่าเพื่อนนักเรียนและมีโชว์ร้องเพลงเล่นกีตาร์โดยฟิโอนาวัย 18 แต่เมื่อฟิโอนาเริ่มเล่นทุกคนก็เดินออกจากโรงละครโดยไม่สนใจการแสดงของฟิโอนาเลยแม็กและโมอาก็ได้ชวนเอมิเลียออกไปเช่นกันเอมิเลียก็ลุกขึ้นตามทุกคนแต่ก็แอบมองไปที่ฟิโอนาที่กำลังร้องเพลงด้วยหน้าตาเศร้าๆแม็กเรียกเอมิเลียอีกครั้งพร้อมมากอดคอเธอออกไปจากโรงละครเอมิเลียก็หันกลับไปมองฟิโอนาที่ต้องหยุดการแสดงเพราะไม่มีคนดูเธอเลยสักคนจากนั้นโมอาและเอมิเลียก็ต้องทำการนำเสนอเกี่ยวกับศาสนาฮินดูที่หน้าชั้นเรียนในเนื้อหาที่นำเสนอได้กล่าวถึงความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดและโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ซึ่งพอได้อ่านก็ทำให้เอมิเลียเชื่อมโยงกับสถานการณ์ของเธอและตีความว่ามันคือโอกาสที่ตัวเธอเองจะได้อยู่ในช่วงวัยที่มีความสุขที่สุดเมื่อคิดไปอย่างนั้นก็ทำให้เอมิเลียปล่อยตัวเองไปกับเหตุการณ์ในช่วงเวลาเก่าๆและเสพความสุขในช่วงวัยนี้ให้เต็มที่ที่สุด
จากนั้นเอมิเลียก็ได้ไปที่งานปาร์ตี้วันเกิดวัย 18 ของเธอเมื่อเธอเดินเข้างานเหล่าบรรดาเพื่อนๆที่นำทีมโดยโมอาและแม็กแฟนหนุ่มก็ได้ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้กับเธอเอมิเลียรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้เป็นที่รักของทุกคนจากนั้นเอมิเลียก็สังเกตว่าฟิโอนาได้มาร่วมปาร์ตี้ด้วยเธอจึงเข้าไปทักทายแต่เมื่อพยายามจะคุยกับฟิโอนาแม็กก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเพราะไม่อยากให้เอมิเลียยุ่งกับเธอเนื่องจากฟิโอนาเธอเป็นคนแปลกๆในสายตาของคนทั้งโรงเรียนและในตอนนั้นเอมิเลียก็ได้รับความนิยมในหมู่เพื่อนๆตรงกันข้ามกับฟิโอนาที่ไม่มีใครคอยชื่นชมหรือสนใจเลยการถูกผู้คนลุมล้อมเหมือนจะทำให้เอมิเลียหลงลืมความสัมพันธ์ที่หายไประหว่างเธอกับฟิโอนาแต่ฟิโอนาก็ยังเฝ้ามองและสนใจเอมิเลียอยู่ห่างๆหลังจากที่ถูกแฟนหนุ่มดึงตัวออกมาเอมิเลียก็ลืมเรื่องฟิโอนาไปทันทีและถือโอกาสนั้นใช้ชีวิตให้สุขที่สุดเธอชวนแฟนหนุ่มขึ้นห้องจากนั้นทั้งสองก็ได้บุ่มบุ้มบั่มกันและจู่ๆเอมิเลียก็อยากลองแก้ไขอดีตที่ไม่ได้คบต่อกับแม็กจึงพูดเรื่องอนาคตและการสร้างครอบครัวกับเขาซึ่งแม็กในวัย 18 ที่ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นและรู้สึกว่าเอมิเลียจะจริงจังกับเธอมากไปแม็กจึงตัดสินใจขอเลิกกับเธอทันทีทำให้เอมิเลียผิดหวังจากแฟนหนุ่มเธอจึงดื่มคนเดียวและเต้นรำในปาร์ตี้จนกระทั่งหมดสติไปและเมื่อเอมิเลียตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ต้องตกใจสุดฤทธิ์เพราะเธอได้ตื่นมาเจอกับเหตุการณ์เดิมๆในเช้าวันเกิดอายุ 18 เอมิเลียสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอก็ปล่อยเหตุการณ์ดำเนินไปและถือโอกาสทำตามใจตัวเองแก้ไขบางอย่างที่ในอดีตไม่ได้ทำเพราะเธอนั้นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วซึ่งในงานเลี้ยงวันเกิดเอมิเลียเธอก็ได้พยายามพูดถึงคำอธิษฐานวันเกิดกับฟิโอนาแต่ยังไม่ทันเข้าใจกันก็ถูกขัดจังหวะอีกเช่นเคยครั้งนี้เอมิเลียจึงแกล้งทำเสื้อของแม็กเปียกทำให้แม็กต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อจากนั้นโมอาก็ได้ขอให้เอมิเลียช่วยคุยเปิดทางกับชายหนุ่มที่เธอชอบแต่กลายเป็นว่าชายคนนั้นแอบชอบเอมิเลียซะงั้นแถมเข้าใจผิดว่าเอมิเลียสนใจด้วยความหลงระเริงที่มีคนชื่นชอบในตัวเองทำให้เอมิเลียจูบกับหนุ่มคนนั้นต่อหน้าโมอาทำให้โมอาเสียใจและผิดหวังวิ่งหนีออกมาและได้มาพบกับแม็กที่เพิ่งกลับมาในงานจากนั้นโมอาก็คัดค้านให้เอมิเลียสารภาพความจริงที่เกิดขึ้นเอมิเลียเธอก็ยอมรับและได้สูญเสียแฟนหนุ่มกับเพื่อนสนิทไปต่อมาเอมิเลียเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาในวันเกิดอายุ 18 อีกครั้งจากตอนแรกที่คิดว่าตัวเองได้รับโอกาสที่จะได้มีความสุขเอมิเลียจึงเพลิดเพลินสนุกสนานไม่คิดอะไรแต่เมื่อทุกอย่างได้เกิดขึ้นซ้ำๆไม่มีสิ้นสุดทำให้เธอต้องเริ่มหาทางออกที่จะหลุดพ้นจากช่วงเวลานี้ไปให้ได้ครั้งนี้เอมิเลียไม่ได้ตามทุกคนออกจากโรงละครแต่เลือกที่จะเข้าไปคุยและเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองให้ฟิโอนาฟังซึ่งฟิโอนาก็ไม่ได้มีท่าทางประหลาดใจแต่กลับเล่าว่าเรื่องเอมิเลียคล้ายหนังเรื่องหนึ่งทั้งสองคุยกันยังไม่ทันจบว่าเหตุการณ์ในหนังสิ้นสุดอย่างไรก็ถูกขัดจังหวะจากโมอาที่รีบเรียกตัวเอมิเลียไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนเอมิเลียจึงใช้โอกาสนี้อีกครั้งในวันเกิดเข้าไปถามหนังที่ฟิโอนาเล่าค้างไว้แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนเพราะทุกคนจะต้องเข้ามาขัดจังหวะเอมิเลียจึงรีบหนีออกจากปาร์ตี้และไปที่ร้านวิดีโอของครอบครัวฟิโอนาแต่ร้านในกระดันปิดซะงั้นเอมิเลียจึงนั่งรอที่หน้าร้านจนมืดและเมื่อฟิโอนากลับบ้านเธอก็ได้ชวนเอมิเลียไปดูหนังเรื่องที่กล่าวด้วยกันและเมื่อดูหนังเสร็จเอมิเลียก็สรุปขึ้นเองได้ว่าเธอต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้เพื่อที่จะหลุดพ้นออกจากช่วงเวลานี้ไปซึ่งเอมิเลียก็ได้คิดว่าตัวเองต้องทำดีกับโมอาและไม่ควรมารบกวนฟิโอนาแต่ดูจากสายตาฟิโอนาแล้วเธอไม่ได้คิดเช่นนั้นเลยและเช้าวันเกิดอายุ 18 ก็วนมาอีกครั้งพร้อมกับความหวังเอมิเลียตั้งใจทำดีโดยเฉพาะกับโมอาเธอทุ่มเทกับการนำเสนอหน้าชั้นเรียนเพื่อที่จะได้คะแนนที่ดีให้กับโมอาและจับคู่ให้โมอากับชายหนุ่มที่เธอแอบชอบจนเพื่อนได้สมหวังแต่หลังจากที่ทำทุกอย่างแล้วมันกลับไม่ได้ผลเพราะเธอก็ยังคงตื่นเช้ามาในวันเกิดอายุ 18 เช่นเดิมทำให้เอมิเลียรู้สึกว่าถูกหลอกเธอรีบลุกจากที่นอนและรีบไปถามฟิโอนาเพราะหัวเสียที่มันไม่สำเร็จซึ่งฟิโอนาก็ไม่เข้าใจเอมิเลียจึงหยุดและจำเป็นต้องวนอย่างนี้ซ้ำๆอย่างไม่มีทางออกและเมื่อหาทางออกไม่ได้เอมิเลียก็ไม่มีอะไรจะเสียจึงทำตามใจตัวเองอีกครั้งเพื่อประชดสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะรู้ว่าเมื่อเธอหลับไปทุกอย่างก็จะเริ่มใหม่และไม่มีใครจำได้นอกจากเธอสร้างวีรกรรมเพื่อฆ่าเวลาในแต่ละวันทั้งแก้ผ้าเดินทั่วโรงเรียนไปยืนกลางถนนให้รถชนพ่นสีเป็นรูปจู่ในห้องเรียนจนครูแจ้งตำรวจจับและอีกหลายๆสิ่งที่เป็นเรื่องบ้าๆบอๆเอมิเลียรู้สึกสิ้นหวังจนตัดสินใจไปปรึกษาครูแนะแนวซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยจนเหตุการณ์ผ่านไปจนถึงคืนปาร์ตี้วันเกิดอีกครั้งอเมเลียที่พยายามให้เหตุการณ์ไม่เหมือนเดิมในแต่ละวันก็บังเอิญไปได้ยินว่าโมอานินทาเธอกับแม็กทำให้เอมิเลียที่มาจากอนาคตตระหนักได้ว่าสุดท้ายแล้วโมอากับแม็กจะไม่ใช่เพื่อนของเธอหลังเรียนจบในที่สุดอเมเลียตัดสินใจเดินออกมาและคิดว่าเหลือฟิโอนาที่เธอควรต้องรักษามิตรภาพเอาไว้เอมิเลียตามหาฟิโอนาจนพบและได้ขอโอกาสเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันใหม่แต่ไม่ว่าเธอจะเข้าหาและขอโทษฟิโอนายังไงฟิโอนาก็ยังคงฝังใจว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอละทิ้งเธอและไม่เคยพยายามติดต่อเธอเลยในช่วงมัธยมปลายดังนั้นฟิโอนาจึงปฏิเสธที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกับเอมิเลีย
จากนั้นเอมิเลียก็กลับบ้านมาด้วยความหดหู่แต่ก็มีพ่อแม่คอยปลอบใจเธอถามพ่อแม่ว่าคิดยังไงถ้าได้กลับไปอายุ 18พ่อแม่ก็รู้ทันทีว่าเธอกำลังเจอปัญหาจึงอธิบายว่าคนอายุ 18อยู่ในช่วงวัยสับสนและรู้สึกรักตัวเองมากกว่าพิเศษเอมิเลียรู้สึกว่าตัวเองนั้นเห็นแก่ตัวเธอเดินเข้าห้องและได้เปิดวิดีโอคลิปวันเกิดของเธอและฟิโอนาตอนอายุ 13ดูและสิ่งนั้นทำให้เอมิเลียรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากขึ้นที่จะรักษามิตรภาพของเธอกับฟิโอนาเอาไว้พอวันรุ่งขึ้นเธอก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งในวันเกิดอายุ 18เอมิเลียรีบไปที่โรงเรียนเพื่อไปที่ชั้นเรียนการละครและเมื่อถึงการแสดงร้องเพลงของฟิโอนาเอมิเลียบังคับให้นักเรียนทุกคนอยู่ฟังฟิโอนาแสดงซึ่งเห็นได้ชัดว่าเพลงนี้มอบให้กับเอมิเลียจากนั้นเอมิเลียก็พยายามเข้าหาฟิโอนาอีกครั้งเพื่อขอโทษและชวนฟิโอนาไปขุดกล่องที่ทั้งคู่เคยฝังกันเอาไว้แม้ว่าฟิโอนาจะใจอ่อนแต่เธอก็ขอปฏิเสธที่จะไปด้วยเอมิเลียจึงไปที่เชิงเขาและได้ขุดกล่องคำอธิษฐานขึ้นมาเธอเปิดอ่านมันอีกครั้งพอถึงคำอธิษฐานของฟิโอนาเอมิเลียกำลังจะเปิดอ่านก็ต้องตกใจเพราะจู่ๆฟิโอนาที่ปฏิเสธในตอนแรกก็ได้ตามมาและดูเหมือนไม่อยากให้เธออ่านมันเอมิเลียจึงรีบเปิดอ่านทันทีและพบว่าฟิโอนาปรารถนาให้เอมิเลียรักเธอเมื่อความจริงเปิดเผยฟิโอนาก็ได้วิ่งหนีก่อนเอมิเลียจะรีบตามไปจนถึงกลางถนนเหตุการณ์ก็ได้คล้ายกับต้นเรื่องเอมิเลียถูกรถบรรทุกสีน้ำเงินชนเป็นครั้งที่2และเมื่อเธอรู้สึกตัวขึ้นมาก็ได้พบว่าตัวเองถูกส่งตัวกลับมายังปัจจุบันที่ช่วงวัย 40อย่างกับราวปาฏิหาริย์และร่างกายก็ไม่ได้เป็นอะไรมีเพียงแค่รอยขีดข่วนเท่านั้นทั้งที่ถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจังและในขณะเดียวกันก็ได้พบว่าคนที่ขับรถชนเธอนั่นก็คือแม็กอดีตแฟนหนุ่มที่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเช่นกันและเมื่อพบกันอีกครั้งทั้งสองก็ได้กอดกันแบบเพื่อนที่ห่างหายไปนานเอมิเลียไม่ปล่อยให้เวลาเสียไปเธอขอนั่งรถไปกับแม็กและขอให้เขาพาเธอไปหาฟิโอนาเมื่อไปถึงบ้านของฟิโอนาที่กำลังจัดปาร์ตี้วันเกิดเอมิเลียมองหาฟิโอนาและเห็นเธออยู่กับผู้หญิงอีกคนทั้งสองกำลังอุ้มเด็กและกอดกันเอมิเลียคิดว่านั้นเป็นคู่หูของฟิโอนาและทารกคนนั้นคงเป็นลูกของพวกเธอจู่ๆฟิโอนาก็บังเอิญหันมาเห็นเอมิเลียที่กำลังสิ้นหวังในการสานต่อมิตรภาพกับเพื่อนเธอก็ได้รีบวิ่งหนีออกจากงานจนชนคนและข้าวของพังเป็นแถบจากนั้นเอมิเลียก็ได้กลับไปที่ร้านขายเสื้อผ้าและขอโทษหัวหน้าของเธอโชคดีที่หัวหน้าเป็นคนใจดีเอมิเลียจึงได้กลับมาทำงานอีกครั้งจากนั้นเอมิเลียก็ได้ใช้เวลากับพ่อแม่ในวันเกิดอายุ 40ของเธอก่อนที่จะมุ่งหน้าไปที่เนินเขาเธอนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวกับกล่องอธิษฐานและจู่ๆฟิโอนาก็ตามมาพบฟิโอนาบอกกับเอมิเลียว่าผู้หญิงที่เอมิเลียเห็นในงานปาร์ตี้เป็นเพียงลูกพี่ลูกน้องของเธอเพราะคิดว่าเอมิเลียอาจจะเข้าใจผิดเอมิเลียรีบรวบรวมสติและขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตเธอบอกว่าเธอโง่มากที่ทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดไปและถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้มีฟิโอนาอยู่ในชีวิตส่วนฟิโอนาเองก็ยังคงรักเอมิเลียและก็อยากให้เอมิเลียเข้ามาในชีวิตของเธออีกเช่นกันทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันในวัย 40ให้อภัยกันพร้อมกับเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งและหนังก็ได้ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDB ไป 5.7 คะแนน Rotten Tomato 67% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ